ใจกลางเมืองที่ขึ้นชื่อว่าน่าอยู่ที่สุดในออสเตรเลียอย่างเมืองเมลเบิร์นเราจะได้พบกับบางสิ่งบางอย่างครับที่คุณอาจจะไม่คิดว่ามีที่นี่ด้วยเช่นคุกเก่าแก่ที่สุดของเมืองเป็นสถานที่ที่เคยมีนักโทษนับร้อยถูกประหารชีวิตที่นี่เนี่ยเขาจะมีการปิดตาแล้วก็ล็อกแขนสองข้างไขว้หลังไว้ครับแล้วก็เชือกนี่คือเส้นใหญ่มากนะครับแล้วเขาถึงจะค่อยแขวนนะครับนี่คือวิธีการประหารของคุกนี้นะครับและหนึ่งในนั้นครับคือชายผู้กลายเป็นตำนานของออสเตรเลียเช่นกันนี่ครับนี่คือชุดที่เนคาริใส่สู้กับตำรวจเหมือนชุดแบบชุดเกราะกันกระสุนฟิลนั้นแต่การเดินทางของเราไม่ได้จบแค่ในเมืองนะครับเพราะเราจะขับรถออกไปนอกเมืองกันและเราจะได้พบกับอีกมุมหนึ่งของเมลเบิร์นที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นทั้งการนั่งรถไฟไอ้น้ำสุดคลาสสิกที่คุณจะได้ห้อยขาและชมวิวธรรมชาติแบบไม่มีอะไรกั้นช็อตเมื่อกี้บนสะพานสวยมากครับมันข้ามสะพานแบบเป็นสะพานไม้แล้วก็โค้งพอดีแล้วก็เห็นว่าสวยเลยอ่ะและสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือการได้ใกล้ชิดกับจิงโจ้และวอลลาบีแบบใกล้มากๆครับจับมือด้วยผมโดนจับมือครับผมโดนจับมือไว้ครับไม่ปล่อยเป็ดจ้า บอกเลยนะว่าน่ารักจนอยากกลับบ้านเลยนะครับและนี่คือการขับรถเที่ยวรอบนอกเมืองเมลเบิร์นปี 2025การมาเที่ยวเมลเบิร์นรอบนี้นะครับเราไม่ได้อยู่แค่ในเมืองเท่านั้นนะแต่เราจะออกไปเที่ยวนอกเมืองกันนะครับและเราจะเช่ารถขับไปเที่ยวกันเองด้วยนะซึ่งรอบนี้ครับเราเช่ารถผ่านแอปคลุกครับซึ่งคลุกเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีแค่ให้เราจองกิจกรรมหรือว่าบริการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะเราสามารถจองเช่ารถผ่านคลุกได้เช่นกันนะเป็นแอปสำหรับคนรักการท่องเที่ยวนะครับที่ครอบคลุมทุกความต้องการเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านอกเมลเบิร์นมีอะไรน่าสนใจบ้างและจองผ่านคลุกจะสะดวกและคุ้มค่ายังไงสวัสดีจากเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะไปหลายสถานที่ที่เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักและไม่เคยไปนะซึ่งหนึ่งในไฮไลท์คือการไปนอกเมืองไปนั่งรถไฟโบราณที่มันแบบไอ้น้ำเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปที่หนึ่งก่อนซึ่งต้องบอกว่าหลายคนไม่รู้ว่ามีอยู่ในเมลเบิร์นด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนที่เมลเบิร์นนะครับจะพัฒนาเป็นเมืองสมัยใหม่แบบทุกวันนี้นะย้อนกลับไปในอดีตนะครับที่นี่คือดินแดนที่เต็มไปด้วยป่าและสัตว์นานาชนิดซึ่งสถานที่เหล่านี้ครับคือบ้านของชาวอบอริจินมาหลายหมื่นปีแล้วนะแต่แล้วครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เริ่มขึ้นในปี 1835 เป็นปีที่ชาวยุโรปนะครับเดินทางมาตั้งถิ่นฐานกันจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเมืองขึ้นมาแต่ช่วงเวลาที่เป็นจุดพีคของเมลเบิร์นครับต้องยกให้ยุคตื่นทองหลังจากที่มีการค้นพบทองในรัฐวิกตอเรียประมาณช่วงปี 1851 เนี่ยประชากรในเมลเบิร์นครับก็เพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะมีนักล่าทองจากทั่วโลกเดินทางมารวมตัวกันที่นี่เต็มไปหมดทำให้จากเดิมนะครับที่เมลเบิร์นเนี่ยครับมีประชากรอยู่ราวๆ 23,000 คน 4 ปีต่อมาเพิ่มกลายเป็น 90,000 คนและสิ่งที่ตามมาก็คือเมลเบิร์นกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่มั่งคั่งที่สุดแต่ในทางกลับกันครับมันเป็นช่วงเวลาที่เกิดปัญหาต่างๆหลายอย่างเลยทั้งโรคระบาดจากความแออัดความขัดแย้งทางเชื้อชาติและปัญหาสังคมต่างๆจนในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 การขุดทองเนี่ยก็ค่อยๆซาลงไปและแทนที่ด้วยการพัฒนาเมืองให้ทันสมัยมากขึ้นและถึงแม้ปัจจุบันนะครับเมลเบิร์นเนี่ยจะกลายเป็นเมืองที่เจริญมากๆแล้วเนี่ยแต่ทั้งที่เที่ยวทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติเขาก็ยังคงอนุรักษ์เอาไว้จนถึงทุกวันนี้นะซึ่งหลายๆสถานที่ครับที่เราจะพาไปเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะว่าเมลเบิร์นเนี่ยก็มีแบบนี้ด้วยครับเราจะพาทุกคนไปรู้จักที่เหล่านี้กันว้าวที่แรกที่เรามานะครับนี่คือเรือนจำเก่านะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นสถานที่เราสามารถเข้าไปดูได้เป็นเรือนจำจริงๆนะเนี่ยรอบๆหินนี่คือดูแบบแข็งแรงมากก็อันนี้จองผ่านกรุ๊ปได้เลยนะครับพอได้บัตรมาปุ๊บเดี๋ยวเลยเรามาสแกนเข้าหน้างานกันสะดวกว่องไวนะครับไร้รอยต่อและต้องถึงเจอเลยยังไม่ทันที่จะนี่คือคุกจริงๆนะครับในรัฐวิกตอเรียเมื่อก่อนและที่แรกที่เรามานะครับที่นี่คือเรือนจำเก่าเมลเบิร์นนะครับหรือว่า Old Melbourne Jail เป็นคุกที่เก่าแก่ที่สุดในรัฐวิกตอเรียนะถูกสร้างขึ้นในปี 1839 และเปิดใช้ในช่วงปี 1845 ถึง 1924 ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าแล้วทำไมเราต้องมาเที่ยวคุกกันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับคือเริ่มแรกนะครับในยุคตื่นทองออสเตรเลียเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุกนี้มีบทบาทค่อนข้างเยอะนะเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าพอมีคนอพยพเข้ามาอยู่เยอะขึ้นเนี่ยครับปัญหาต่างๆเนี่ยก็ตามมาซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงปัญหาอาชญากรรมที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะมีตั้งแต่การลักขโม
โมยเล็กน้อยนะครับไปจนถึงคดีรุนแรงอย่างการฆาตกรรมเลยนะถึงขนาดที่ห้องขังเดิมที่มีอยู่นะครับขังไม่พอนะครับจนต้องสร้างห้องขังเพิ่มขึ้นมาอีกและตลอดระยะเวลานะครับที่คุกเปิดทำการมาเนี่ยที่นี่ถูกใช้เป็นคุกที่คุมขังนักโทษมาทั้งหมดมากถึง 50,000 คนเลยทีเดียวซึ่งบทลงโทษสูงสุดของคุกแห่งนี้นะครับคือการประหารชีวิตด้วยการแขวนคอครับมีนักโทษถูกประหารชีวิตที่นี่มากถึง133คนซึ่งหนึ่งในนั้นคือนักโทษที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของคุกนี้เขาคือชายที่มีชื่อว่าเน็ตเคลลี่ครับเน็ตเนี่ยนะครับเป็นลูกชายของนักโทษชาวไอริชที่ถูกเนรเทศมาที่ออสเตรเลียและตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะครับครอบครัวของเน็ตเนี่ยมักจะมีปัญหากับตำรวจครับและตัวเขาเนี่ยก็เข้าออกคุกอยู่บ่อยครั้งจนท้ายที่สุดครับในปี 1880 เนี่ยเขาก็ได้ปะทะครั้งใหญ่กับตำรวจและในวันนั้นเน็ตก็ได้ใส่ชุดเกราะเหล็กนะครับกันกระสุนที่เขาเนี่ยทำขึ้นมาเองเลยนะแต่ว่าชุดเนี่ยมันไม่ได้ปกป้องขาช่วงล่างนะครับทำให้ตำรวจนะครับยิงที่ขาจนล้มลงและถูกจับได้ในที่สุดสุดท้ายครับเขาถูกสั่งให้ประหารชีวิตในคดีสังหารตำรวจ3 นายและคำพูดสุดท้ายก่อนที่เขาจะโดนแขวนคอครับเขาได้ตะโกนออกมาว่า such is life หรือว่านี่แหละชีวิตจนกลายเป็นวรรคทองของเน็ตเคลลี่มาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งสาเหตุที่เขามีชื่อเสียงเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นโจรที่เก่งกาจอะไรนะแต่เพราะว่าในอีกมุมหนึ่งครับเขาเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของการต่อต้านอำนาจรัฐในยุคอาณานิคมโดยเฉพาะในหมู่ของชนชั้นล่างและคนที่ถูกกดขี่ในสังคมซึ่งปัจจุบันในคุกเนี่ยก็ยังมีรูปหล่อศีรษะของเน็ตนะครับหลังจากเสียชีวิตจัดแสดงให้ชมด้วยรวมถึงชุดเกราะที่เขาใส่ในวันที่ถูกจับเนี่ยก็ถูกเก็บไว้ที่หอสมุดแห่งรัฐวิกตอเรียคือแต่ละห้องเนี่ยเขาก็นี่คือห้องที่คนคนหนึ่งจะต้องอยู่นะฮะก็ไม่แย่มากหมายถึงว่าขนาดห้องก็ดูแต่ถ้าวางเตียงวางอะไรแล้วก็น่าจะแคบเลยสำหรับคนหนึ่งคนนะครับเขาเขียนว่าหน้ากากหรือว่าหมวกคลุมปิดปากเงียบนะครับได้รับการออกแบบเพื่อสนับสนุนวัตถุประสงค์แนวทางปฏิบัติระบบเรือนจำแบบแยกและเงียบจุดประสงค์คือเพื่อให้ผู้ต้องขังเนี่ยไม่สามารถสื่อสารกับผู้อื่นระบุตัวตนได้อันนี้โซ่ตรวนนะครับตอนแรกอยากจับรู้ว่ามันหนักแค่ไหนเขาเขียนห้ามจับนะห้องนี้เหมือนจะจำลองสภาพที่อยู่จริงนะมีโต๊ะวางของอันหนึ่งแล้วก็เตียงมีแสงแดดเข้าครับฝั่งโน้นคือแต่ละห้องเขาก็จะมีเล่าเคสต่างๆเลยนะครับที่เกิดขึ้นอย่างห้องนี้ครับเขาก็มีการเล่าเรื่องครับของเอ็มม่าวิลเลียมนะเนี่ยเขาก็บอกว่าในปี 1890 เป็นยุคที่แบบเศรษฐกิจตกต่ำมากๆนะฮะแล้วก็เอ็มม่ากับสามีเนี่ยเขาเล่าว่ามาจากมาจากแทสมาเนียนะครับมาที่เมลเบิร์นแล้วก็แบบหางานทำไม่ค่อยได้ครับสุดท้ายก็คือท้องพอมีลูกเนี่ยสามีก็ทิ้งไปแต่สามีเอาลูกไปด้วยนะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มไปทำงานเป็นเซ็กเวิร์กเกอร์นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ท้องอีกคนหนึ่งแต่การมีลูกเนี่ยมันลำบากมากสุดท้ายเธอเลือกที่จะฆาตกรรมลูกตัวเองครับโดยการเนี่ยผูกคอลงไปในน้ำน่าจะใช้ Melbourne Lagoon with stone tied around his neck นะครับพอถูกจับเนี่ยครับก็โดนตั้งข้อหาฆาตกรรมแล้วจะถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอแต่ว่าการประหารเนี่ยล่าช้าเพราะว่าเธออ้างว่าตัวเองท้องแต่สุดท้ายก็ถูกประหารอยู่ดีนะครับอันนี้ก็จะเล่าเป็นเคสต่างๆนะครับที่คดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ถูกจับมาที่คุกแห่งนี้อันนี้เรียกว่ามันคือเดดแมสก็คือเป็นแบบมันใช้แทนการถ่ายภาพในสมัยก่อนเป็นการบันทึกใบหน้าของอาชญากรสมัยก่อนนี่แล้วก็เขาเมื่อก่อนเขาเชื่อว่าอาชญากรเนี่ยเหมือนแบบเกิดมาเพื่อเป็นอาชญากรเขาก็เลยเหมือนทำเดดแมสขึ้นมาเพื่อศึกษาทางกายภาพว่ากายภาพแบบไหนถึงเป็นอาชญากรเหมือนตัดสินจากภายนอกอะเลยอะประมาณนี่นะถ้าใครอ่านนะก็จะรู้ว่าเนทเคลลี่นี่คือเป็นอาชญากรชื่อดังนะครับของคุกนี่แหละก็คือนี่เป็นภาพที่เขาวาดตอนโดนจับนี่ครับนี่คือชุดที่เนทเคลลี่ใส่สู้กับตำรวจเหมือนชุดแบบชุดเกราะกันกระสุนฟิวนั้นอันนี้ก็เขียนว่า The Hangman นะครับอุปกรณ์สำหรับแขวนคอเนี่ยเขาจะมีการปิดตา
แล้วก็ล็อกแขนสองข้างไขว้หลังไว้ครับแล้วก็เชือกนี่คือเส้นใหญ่มากนะครับแล้วเขาถึงจะค่อยแขวนนะครับนี่คือวิธีการประหารของคุกนี้นะครับเขาบอกว่าอุปกรณ์ที่เราเห็นทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยเป็นออริจินอลหมดเลยนะคือของดั้งเดิมที่เขาใช้นะโอ้โหแต่ละห้องอันนี้คือ The Cat Nine Tail นะครับมันเหมือนกับอารมณ์เขาบอกว่ามันเหมือนกับเราโดนแมวข่วนหลังนักโทษเนี่ยโอ้โหอันนี้เขาแขวนคอกันใกล้ห้องขังแบบนี้เลยเหรอนี่ฮะมีคือโอ้โหอ๋อพื้นตรงนี้น่าจะเปิดได้ใช่ไหมใช่เปิดได้นะคือสาเหตุที่ถูกประหารนะครับมันจะมีส่วนใหญ่คือการฆาตกรรมนะครับแต่มันก็จะมี robbery คือขโมยของมีคนหนึ่งนะครับโดนประหารข้อหาเนี่ยครับ incest คือเป็นการร่วมประเวณีระหว่างพี่น้องกันเองก็คือโดนประหารตอนปี 1862อยู่ชั้น3แล้วนะครับก็ชั้น3ส่วนไหนจะคือเขาแต่ละห้องเขาจะพยายามใส่สตอรี่นะครับให้เราเหมือนเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีชีวิตอะไรในช่วงนั้นเป็นในตัวด้วยอันนี้น่าจะเป็นเหมือนไว้ให้เขาเรียกว่าเหมือนเอาตัวพาดลงไปแล้วก็เคี่ยนหลังครับใช้แส้ฟาดเขาบอกว่าคุกแห่งนี้ครับเขาอนุญาตให้สามารถฟาดได้มากที่สุดนะครับเคี่ยนเนี่ยประมาณ50ครั้งพอโดนเคี่ยนเสร็จเนี่ยครับทุกคนก็จะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลของคุกแล้วก็มีแบบน้ำเกลือนะครับทาไว้ที่หลังโอ้น่าจะแสบมากส่วนนี้ก็เป็นลานนะครับซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นฟิลแบบเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจไปซะแล้วออกมาแล้วนะฮะต้องบอกว่าที่นั่นก็คือบรรยากาศน่าขนลุกอยู่นะครับแต่ว่ามันโซนที่มันเหลือให้เข้าตอนนี้มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็สตอรี่มันดูค่อนข้างน่าสนใจดีถ้าใครสนใจก็ลองมาเที่ยวที่นี่ดูได้นะเดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นกันไปวันนี้เราซื้อนะครับตั๋วผ่านทางครูเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะขึ้นไปเมลเบิร์นสกายเด็กนะครับก็คือขึ้นไปบนตึกสูงนี่แหละเพื่อที่จะชมวิวเมืองเมลเบิร์นกันในช่วงที่แสงอาทิตย์กำลังแบบซอฟๆแบบนี้นะครับประมาณแบบ4 โมงเย็นกว่าเนาะเพราะว่า5 โมงเนี่ยพระอาทิตย์ก็ตกแล้วนะฮะต้องบอกว่าวันนี้โชคดีมากฟ้าเปิดมีแดดอากาศเย็นทุกอย่างยอดเยี่ยมไปหมดนะเดี๋ยวเราเดินไปกันถึงแล้วครับเมลเบิร์นสกายเด็กเลยครับผมซื้อตั๋วนะครับผ่านทางครูนะครับล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกัน ส่วนที่ต่อมานะครับเป็นที่ที่หลายๆคนนะครับอาจรู้สึกว่าก็เป็นที่ที่ทั่วไปใช่ไหมอาจจะมองข้ามกันไปแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเลือกช่วงเวลาดีๆเนี่ยที่นี่สวยมากนะครับนี่คือเมลเบิร์นสกายเด็กนะครับผมเป็นจุดชมวิวเมืองเมลเบิร์นที่ตั้งอยู่บนชั้น88ของยูเรกาทาวเวอร์เป็นตึกที่สูงอันดับ2ของเมลเบิร์นและอันดับที่3ของออสเตรเลียเรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มชมวิวที่สูงที่สุดในออสเตรเลียเลยนะครับตั้งอยู่ที่สูงจากพื้นดินประมาณ297 เมตรซึ่งที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยเป็นที่นิยมเนี่ยเพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าก็แค่วิวมุมสูงธรรมดานะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาให้ถูกช่วงเวลานะครับบอกเลยว่าบรรยากาศมันดีมากครับอย่างช่วงที่เรามาเนี่ยแสงกำลังสวยเลยนะสีของท้องฟ้าเนี่ยกลายเป็นสีส้มแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศแสงไฟรอบๆนะครับของตึกในเมลเบิร์นไปด้วยซึ่งเรามากันช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับก่อนที่พระอาทิตย์จะตกนั่นเองนะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยแหละทำให้สีท้องฟ้าเนี่ยจะสวยเป็นพิเศษนี่ขึ้นมาแล้วนะครับผมเห็นวิวสวยมากแล้วฝั่งนู้นนะครับพระอาทิตย์กำลังค่อยๆสะท้อนแสงกำลังจะตกนะครับ
ข้างบนมีบาร์ด้วยนะครับก็นี่ครับเขามีรูเล็กๆนี้ให้ส่องนะครับเนี่ยอย่างนี้เขียนว่า Marvel Stadium นะครับก็น่าจะเห็นตึกที่เขาระบุแต่ว่าอันนี้น่าจะยากหน่อยถ้าในกล้องนะเห็นอยู่เรียบร้อยครับลงมาจากข้างบนตึกแล้วนะครับจะบอกว่าวิวตอนเย็นพระอาทิตย์ตกสวยมากถ้าใครมีเวลาจะรอจนตกไปเลยก็ได้นะเพราะมีคนรอเยอะอยู่แล้วข้างบนเขาก็จะมีบาร์นะครับสามารถสั่งเครื่องดื่มกินแล้วก็นั่งดูวิวพระอาทิตย์ตกเห็นวิวทั้งเมืองจริงๆในหลายๆเมืองจะมีแบบนี้ให้เราดูนะครับในทุกๆเมืองหลวงแหละจะมีตึกสูงๆอันนี้ก็เป็นตึกอันดับ2นะแต่เดี๋ยววันนี้ครับเราจะพักแค่นี้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะออกไปนอกเมืองกันนะซึ่งนอกเมืองเนี่ยเราจะไปเจอกับเหล่าสรรพสัตว์ของออสเตรเลียกันนะครับซึ่งแน่นอนครับคุณจะเห็นได้แค่ในทวีปนี้เท่านั้นนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาเที่ยวเมลเบิร์นนะครับผมแนะนำว่าเราควรต้องจองกิจกรรมหรือว่าซื้อตั๋วล่วงหน้าก่อนนะเพราะว่าหลายๆสถานที่นะครับจะมีเวลาเป็นรอบบ้างหรือไม่ก็ตั๋วอาจจะหมดไวได้นะถ้าจองก่อนครับสะดวกกว่าแล้วก็สบายใจกว่าด้วยซึ่งในแอปคลุกเนี่ยนะครับมีให้จองครบจบในแอปเดียวอย่างรอบนี้ครับเรามาเมลเบิร์นเนี่ยใช่ไหมเราพิมพ์ในช่องค้นหาเลยว่าเมลเบิร์นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีที่เที่ยวต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกมีทั้งแบบเป็นบริการทัวร์บัตรเข้าที่เที่ยวที่พักหรือว่าจะจองรถเช่าแบบเรานะครับในแอปคลุกเนี่ยก็มีด้วยเช่นกันนะซึ่งรถเช่าในคลุกเนี่ยนะครับมีรถให้เลือกเยอะมากครับมีหลายรุ่นเลยจะไปกี่คนครับเลือกตามจำนวนผู้เดินทางได้เลยและเราเนี่ยนะครับยังสามารถเลือกประกันได้พร้อมกันในการจองครั้งเดียวด้วยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราสามารถจองได้ล่วงหน้าเวลาไปหน้างานเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าตั๋วจะหมดนะครับและไม่ต้องไปยืนรอต่อคิวซื้อตั๋วนานๆด้วยนะเพราะว่าหลังจากที่เราจองในคลุกเสร็จแล้วปุ๊บนี่จะได้ QR code มาแบบนี้นะครับสแกนเสร็จเข้าไปเที่ยวได้เลยแค่นี้ครับก็ทำให้เรื่องเที่ยวของเรากลายเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากขึ้นด้วยสวัสดียามเช้าครับทุกคนฮะวันนี้เราจะขับรถออกไปนอกเมืองกันนะครับก็จริงๆก็อันนี้เช่ารถไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสะดวกสบายเช่าผ่านทางคลุกได้เลยก็คือปกติเนี่ยเช่าคลุกก็คือรับสนามบินใช่ไหมเขาก็จะมีให้เลือกรถหลากหลายแบบที่เราต้องการนะครับส่วนจะเป็นของบริษัทไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไปลิงก์ให้อีกทีนึงนะฮะแต่เดี๋ยวตอนนี้เราขับประมาณชั่วโมงนึงนะครับเราจะไปหนึ่งในรถไฟที่จองยากมากๆนะครับในการที่จะมาเมลเบิร์นนะฮะซึ่งเราจองได้2ที่นั่งครับเราก็จะขับไปกันที่นั่นก่อนโอเคก็เดี๋ยวชั่วโมงนึงไปเจอกันตรงนู้นเดี๋ยวไปดูวิวระหว่างทางด้วยถึงแล้วนะครับนี่คือ Puffing Billy Railway นะครับก็เป็นรถไฟแบบโบราณนะแล้วเขาก็จะนั่งห้อยขากันคนชอบมาถ่ายรูปกันคือที่เนี่ยตอนนี้ดังมากนะเวลาจองนี่ก็คือต้องพยายามจองล่วงหน้านิดนึงเราก็จะขึ้นมันวิ่งแค่2สถานีนะครับมีสถานีเล็กนะครับก็อีกสถานีนึงซึ่งเวลาจองเนี่ยมันก็จะดูว่าตั๋วเราอะขึ้นสถานีไหนก่อนมันก็คือวิ่งไปกลับนะครับซึ่งอันนี้เราก็จองผ่านคลุกมานะครับแต่ว่าตอนจองต้องบอกว่ามันเหลือแค่2ที่นั่งผมก็เลยจะนั่งแค่2คนพอและที่แรกที่เราจะไปเลยครับคือที่นี่ฮะ Puffing Billy Railway ครับเป็นเส้นทางรถไฟหัวจากไอ้น้ำที่เขาเนี่ยอนุรักษ์เอาไว้นะจริงๆเนี่ยผมอยากมาที่นี่นานแล้วนะครับรอบที่แล้วเนี่ยก็กะจะมาแต่ว่าไม่รู้มาก่อนครับว่ามันต้องจองล่วงหน้าครับเพราะมันเต็มเร็วมากครับโดยตัวรถไฟเนี่ยนะครับเขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1900ในตอนนั้นเนี่ยเขาสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการเดินทางในพื้นที่ชนบทแต่พอถึงช่วงปี 1953เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ดินถล่มทับเส้นทางรถไฟทำให้รถไฟนี้ต้องปิดตัวลงไปครับและภายหลังเนี่ยก็มีทั้งอาสาสมัครแล้วก็ชาวเมืองเนี่ยเข้ามาฟื้นฟูและพัฒนาจนกลายเป็นที่เที่ยวอย่างในทุกวันนี้นั่นเองนะโดยความพิเศษของรถไฟนี้ไม่ใช่แค่การที่เส้นทางนี้แบบวิ่งผ่านธรรมชาติที่สวยงามเท่านั้นนะครับแต่เขายังออกแบบรถไฟมาให้เราเนี่ยครับนั่งห้อยขาได้ด้วยนะซึ่งเขาเนี่ยก็ตั้งใจเพื่อให้เกิดความสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นระหว่างเส้นทางนั่นเองและรถไฟนี้จะมีทั้งหมด4รูทการเดินทางด้วยกันแต่3รูทที่คนนิยมกันครับก็คือ1ครับนั่งรถไฟจากเบลเกรฟนะครับไปที่สถานีเลคไซด์2นั่งจากสถานีเลคไซด์ไปที่สถานีเจมบรูค3ครับคือนั่งจากเบลเกรฟไปลงที่เจมบรูคเลยก็ได้ครับและรอบนี้เราก็นั่งเป็นรูทที่2นะครับคือนั่งจากเลคไซด์ไปลงที่เจมบรูคนั่นเองซึ่งการนั่งรถไฟสายนี้เนี่ยนะปกติเราจะต้องนั่งแบบไปกลับนะครับแต่ว่าเราอยากมีเวลากับที่ต่อไปมากขึ้นครับเราเลยเลือกนั่งไปแค่ขาเดียวครับแล้วก็ให้คนเนี่ยขับรถไปรับเราอีกสถานีนึงเท่านั้นเอง
นี่ครับจองที่ครูกเสร็จปุ๊บมาถึงแล้วก็มาเอาตั๋วนะฮะคา G6 นะฮะ2 คนเท่านั้นฮ่าฮ่าเฮ้ยนกอะไรไม่เคยเห็นเนี่ยมาออสเตรเลียจะเจอสัตว์ประหลาดนะฮะเขาเรียกว่าสถานที่เราจะเจอแต่นกแปลกๆนี่ดูดีมันหน้าแดงอ่ะหน้าแดงตัวน้ำเงินม่วงอ่ะแล้วมันไม่ค่อยกลัวคนนะนกพวกเนี้ยได้ชื่อมาแล้วนะครับนกคือปูเกโกหรือว่าออสเตรเลียนสแวมเพนช์เขาบอกว่าพบได้ทั่วไปในออสเตรเลียนิวซีแลนด์อ๋อนี่คือนกทั่วไปของเขาเลยหน้าตาประหลาดแท้เอาจริงนะวันนี้หนาวมากแต่แบบแดดดีพอแดดดีแล้วชีวิตก็มีความสุขสงบร่มเย็นนะครับข้างหน้าเราเขาเขียนว่าเป็น Emerald Lake ก็เหมือนตอนนี้ทุกคนที่มาเนี่ยเขาก็ไปแบบอยู่ตามจุดต่างๆถ่ายรูปเสียงนกอะไรครับเนี่ยหรือพูดง่ายๆว่ามันก็คือเป็ดดีนี่เอง นั่นแน่ทำเป็นระแวงเฮ้ยตบน้ำกูตบน้ำกูกระจายน้ำสาดไส้กูอาบน้ำแปรงโคตรให้มันสะอาดเฮ้ยผมเจออีกแก๊งหนึ่งเป็นแก๊งนกคนละสายพันธุ์มายืนเรียงกันแบบเท่ๆแบบยากุซ่าญี่ปุ่นใครร้องเนี่ยอ๋อนี้ไงรู้แล้วนั่นเดี๋ยวดิเข้ามาใน Visitor Center นะฮะใหญ่นะเนี่ยเพิ่งรู้ว่าประชากรโลกอยู่ที่นี่กันมาถึงก็คือเป็นร้านข้าวนี่เองเป็นคาเฟ่คนก็มากินข้าวกันเต็มไปหมดG6 down that way back. นี่ครับแฮงออนนะฮะเขาบอกในการนี้แล้วก็ถ้ามีเด็กก็ต้องควบคุมดูแลถ้ามี2 คนก็นี่ฮะ2 ฝั่ง One of your conductors today. If you need anything at any point, just look for someone wearing a hat like mine, yeah? Now, before we get going, I do have some important safety stuff to do. Starting off, sitting up on the sills. I have 3 rules for everyone, yeah? Okay. Butts in, legs out, and then hold on tight. Holding on tight is super important, okay? Now, while we're here with the little ones, you're only going to have green or red wristbands on, yeah? Green means they are all good to sit up on the sills, so you adult need them at all times. Red, however, they cannot. Red must remain in the seats. Okay. Now, while we're here, no smoking or vaping at any point. And while we're in motion, please do not touch these cords, yeah? I will handle them. Is that all good? Yeah. Awesome. Thank you very much, everyone. Thank Have you. a wonderful time, and I'll see you later. นี่ฮะมันจะมีไฟอยู่แล้วคือเขาบอกว่าถ้ามันสีแดงน่าจะใช่ปะถ้าสีแดงคือให้กลับไปหน้าปกติโอเคครับเขาบอกว่าให้ล็อกไว้ตลอดเวลานะ ช็อตเมื่อกี้ครับบนสะพานสวยมากครับมันข้ามสะพานแบบเป็นสะพานไม้นะแล้วก็โค้งพอดีแล้วก็เห็นว่าสวยเลยอ่ะทั้งวิวรอบๆทุกคนตะโกนพร้อมกันว่าวิวสันเมื่อกี้ผ่านเมืองนะแล้วก็ควันเนี่ยมันมีแบบข้าวเมาเป็นเม็ดอ่ะกระเด็นมาด้วยแต่ควันพวยพุ่งมากเลยสวยมากชิลมากแต่ว่าต้องดูดีๆนะเพราะว่ามันอยู่ที่ว่ามันจะเห็นสวยตอนโค้งตอนนี้นะครับนั่งมาประมาณน่าจะเกินครึ่งทางแล้วก็คือเห็นวิวครับชิลๆเห็นรถไฟก็คือเหมือนมานั่งรถไฟเก่าเพลินๆนะเราเดินทางในสมัยก่อนมากแต่ว่าถ้าต้องนั่งอย่างเงี้ยเป็นแบบหลายๆชั่วโมงนี่ก็ไม่ไหวนะมันก็มีความเมื่อยเหมือนกันนะแต่ว่าสมัยก่อนเขานั่งแบบนี้กันจริงๆนะเวลาที่รถไฟมันแน่นมากเอาขาออกมานอกหน้าต่าง
ถึงแล้วนะครับมาถึงตอนเวลานะบ่ายโมง18 นาทีนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบ50 นาทีถึงสถานีเกมบรูคนะครับเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะขับไปเจอสัตว์ประจำท้องถิ่นที่แท้จริงของออสเตรเลียกันนะทุกคนไปฮะถึงแล้วครับทุกคน Moonlit Sanctuary นะครับ จริงๆขับมาประมาณชั่วโมงเดียวครับถึงแล้ว และแน่นอนครับว่าบัตรก็สามารถซื้อล่วงหน้าผ่านทางครูกได้เลยนะครับเรียบร้อย ส่วนที่นี่นะครับต้องบอกว่าอันเนี้ยผมอยากแนะนำให้ทุกคนมามากๆนะครับถ้าคุณเป็นคนรักสัตว์อยากสัมผัสจิงโจ้สักครั้งในชีวิตครับต้องมาตรงนี้ครับจริงๆมันเริ่มเรื่องมาจากการที่ผมไปดูในสตอรี่ของคุณพี่กระพลอยนะครับเขาก็ไปถ่ายรูปจิงโจ้ผมก็เลยถามว่าตรงนั้นคือที่ไหนนะครับผมก็ได้รู้จักกับที่นี่ครับ Moonlit Sanctuary Wildlife Park นะครับที่นี่เป็นสวนอนุรักษ์สัตว์ป่าที่เปิดมาตั้งแต่ปี 2001 นะด้านในเนี่ยจะมีสัตว์ท้องถิ่นของออสเตรเลียนะครับมากกว่า 70 ชนิดและจุดเริ่มต้นของสวนสัตว์แห่งนี้นะเกิดขึ้นมาจากความฝันในวัยเด็กของผู้ก่อตั้งสวนสัตว์ครับเขาอยากจะมีสถานที่ที่ให้คนเนี่ยได้มีโอกาสมาเจอกับสัตว์ป่าหลายๆชนิดซึ่งอาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอบ่อยๆในพื้นที่ทั่วไปรวมถึงเขามีเป้าหมายที่อยากจะช่วยเหลือและอนุรักษ์สัตว์เหล่านี้ด้วยนะแต่ครับไฮไลท์ของที่นี่คือการที่เราจะได้ใกล้ชิดกับจิงโจ้และวอลลาบีแบบนี้ฮะคือสามารถให้อาหารครับแล้วก็สัมผัสแบบสุภาพได้นะฮะแบบเบาๆอย่างเงี้ยนะเพราะว่าพื้นที่ตรงจิงโจ้กับวอลลาบีนะครับเขาจะเลี้ยงแบบเปิดเลยนะบอกเลยนะครับว่าโอ้โหเราเลคคอมเมนต์มากนะครับน่ารักมากเราสามารถไปสัมผัสสัตว์ออสซี่ได้ด้วยนะฮะมีเนี่ยโคอาล่าคนละ30แต่ว่ามีรอบของเขานะแล้วก็มีหมาดิงโก้นี่ดิงโก้โอเคครับตอนนี้เราอยู่ข้างในฮะก็ที่นี่มันจะมีส่วนที่เป็นแบบ conservation คือเขาเรียกว่าสังเกตการชมเฉยๆมีแบบเข้าไปสัมผัสได้ซึ่งเป็นรอบแล้วก็จ่ายเพิ่มนะฮะแล้วก็มีให้อาหารจริงๆผมอยากมาที่นี่เพราะว่าผมอยากเจอจิงโจ้แบบใกล้ชิดนะครับซึ่งน่าจะอยู่ปลายสุดของเส้นทางนี้เลยอันนี้กรงวอมแบทนะครับเจอแต่นกคูอะไรครับเนี่ยนี่เสียงร้องประหลาดอันนี้ก็คือคอกกาตูเป็นนกหน้าแดงๆสวัสดีคอกกาตูเฮลโลคอกกาตูด้านนายเหรอนายว่างหรือเปล่า ดื้อจี่ก็ดื้อเอาขนมให้กันให้ดู ใครเรียกไอ้เนี่ยขยับตามกันไป หันมาหน่อยแล้ว ดูที่เพิ่งเคยเห็นนกอีมูของจริงนี่มันเหมือนนกกระจอกเทศอะแต่ว่าตัวเล็กกว่ามาแล้วมาหาแล้วนายคืออีมูเหรอมนุษย์มาหน่อย และถ้าเราพูดถึงสัตว์ประจำออสเตรเลียเนี่ยนะครับหลายๆคนน่าจะนึกถึงจิงโจ้เป็นอันดับต้นๆใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือสัตว์ประจำชาติของออสเตรเลียเนี่ยแหละและมันก็มีจำนวนเยอะกว่าจำนวนประชากรคนในประเทศซะอีกนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าในออสเตรเลียเนี่ยนะครับยังมีสัตว์ท้องถิ่นอีกเยอะมากนะจากข้อมูลของ Australian Fauna Directory นะครับฐานข้อมูลออนไลน์ที่รวบรวมข้อมูลสัตว์ต่างๆเอาไว้เนี่ยเขาระบุไว้ว่าในออสเตรเลียเนี่ยนะครับมีชนิดของสัตว์และสปีชีส์ย่อยๆรวมกว่า 128,000 ชนิดเลยนะซึ่งหนึ่งในสัตว์ที่มีความสำคัญพอๆกับจิงโจ้เนี่ยก็คือนกอีมูครับนี่ก็คือนกที่บินไม่ได้นะครับแต่ว่าวิ่งได้เร็วมากมีความสูงเป็นอันดับ2ของโลกรองมาจากนกกระจอกเทศซึ่งยังไปปรากฏอยู่บนตราแผ่นดินและเหรียญ50 เซนต์ของออสเตรเลียนะครับคู่กับจิงโจ้ด้วยนะนอกจากนี้ครับยังมีอีกหลายชนิดเลยครับเช่นโคอาล่าวอมแบทดิงโก้ควอกก้าเต็มไปหมดเลยนี่นะครับโคอาล่านะโคอาล่าไม่ใช่หมีนะครับใช่เป็นขนมช็อกโกแลตโคอาล่ามาร์ชอะไรอ่ะข้างในมันจะมีกิจกรรมแบบให้จับได้นะไปอุ้มได้แต่นอนอยู่นอนหลับอยู่หลับอ่ะหลับจริงจังอ่ะเฮ้ยตัวนู้นตื่นพอมีคนมันแกล้งหลับเหมือนหมาที่บ้านเลยมามองแล้วหันมามองมนุษย์กลุ่มนี้เสียงไม่ค่อยดังนะไม่เหมือนเด็กมาแล้วกล้องใหญ่ไปดีกว่าตัวนี้โอ้โหอ่านว่าอะไรอ่ะควอกก้าเหรอผมไม่แน่ใจผมอ่านถูกหรือเปล่านะน่ารักอ่ะอาหารเราซื้อมาเมื่อกี้ห้ามให้นกไอมูนะฮะเขาบอกเนี่ย help keep us healthy นะครับอย่าให้มั่วนะฮะอันนี้สำหรับให้แคนการูกับวอลลาบีเท่านั้น
แปลว่ามีบางคนเนี่ยให้ทุกคนให้มั่วอ๋อเขาให้อาหารโคล่าเหรอโคอาล่าเดี๋ยวเราจะเข้าเพจนะครับวาลาบีวอล์กอ่านกฎกันก่อนนะครับ 1. อย่าไปจับอะไรอะจับหลังได้แต่อย่าไปจับลูกมันตอนแรกมองสัญลักษณ์ไม่ออกโอเคอย่าไปจับเด็กแต่ว่าจับหลังมันได้มาแล้วอ้าว หนูก็วันนี้อ่ะ นี่ไงกลัวเป็ดไม่เกี่ยว อ่ะ โอ้ยเป็ด โอ้ยจับมือด้วยผมโดนจับมือครับผมโดนจับมือไว้ครับโอ้ยเขาจับมือไว้เลยไม่ปล่อยเป็ดจ้า สูงเป็ดอย่ายุ่งเป็ดไอ้เป็ดแกหลายทีแล้วนะโอเคแบ่งกันเหรอลูกแบ่งกันโอเคแบ่งกันโอ้ยน่ารักอ่ะไอ้เป็ดอย่ายุ่งโอ้ยเขาจับมือด้วยแล้วคือวาลาบีเวลาเขากินอ่ะเขาค่อยๆกินแบบนุ่มนวลมากแบบสุภาพกับเรามากเป็ดมาเห็นไหมฮะเราสุภาพกับใครเขาก็จะรักเรานะ มาถึงตรงนี้ครับหลายๆคนน่าจะเริ่มสงสัยแล้วว่าแล้วไอ้จิงโจ้กับวอลลาบีเนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหมเพราะว่าหน้าตามันก็ดูคล้ายๆกันนะคือต้องบอกก่อนนะครับว่าสัตว์ทั้ง2ชนิดนี้เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลียนะครับและจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยนะเรียกว่าแมคโครโพดิดีโดยความแตกต่างนะครับที่เห็นได้ชัดเลยคือขนาดตัวของสัตว์ทั้ง2ชนิดครับเราจะเห็นนะครับว่าวอลลาบีเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าจิงโจ้โดยทั่วไปนะครับวอลลาบีเนี่ยจะสูงไม่เกิน1เมตรนะหลายคนก็เลยจะเรียกว่าจิงโจ้แคระครับซึ่งก็จะมีขนาดพอๆกับกระต่ายป่าตัวใหญ่ๆแบบนั้นนะส่วนจิงโจ้ครับมีความสูงได้มากถึง2เมตรครึ่งเลยนะแต่ความต่างอย่างที่2คือลักษณะทางกายภาพขาหลังของจิงโจ้จะยาวและแข็งแรงกว่าวอลลาบีมากๆนะส่วนใบหน้าจิงโจ้ก็จะยาวกว่านะครับส่วนวอลลาบีเนี่ยจะสั้นแล้วก็มนมากกว่าและอย่างที่3คือแหล่งที่อยู่อาศัยครับจิงโจ้ส่วนใหญ่มักจะอยู่ในทุ่งหญ้าแบบเปิดส่วนวอลลาบีเนี่ยมักจะอยู่ในป่าและพื้นที่ภูเขานั่นเองเขาเขียนว่าตรงนี้คือ Kangaroo and Wallaby Rest Area นะครับโซนพักผ่อนของพวกเขาอันนั้นห้ามเข้าไปนะไอ้จิงโจ้นี่คนใส่ชุดไว้เนี่ยแบบช่วงพักทำงานอ่ะขี้เกียจถอดชุดออกมาเดี๋ยวนี้ถอดชุดออกมาบอกมาซิว่าแกพูดได้จิงโจ้จริงมาไหม ท่านอนแย่มากอุ้ยคุณนักกล้ามโอ้โหการกินของเขาคือ 2-3 คำไม่เหลือเอาไหมโอ้โหกินแรงมากกินแรงมากโอ้ยไอเป็ดไม่เกี่ยวแจกบทเกมน่ารักมากนะครับน้องแบบเฟรนลี่สุดๆนะฮะคือเขาบอกว่าเวลามาอย่างที่เนี่ยมันเป็นจิงโจ้ที่อยู่กับคนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เขาก็จะเชื่องจะเล่นได้แต่อย่าไปเล่นอะไรรุนแรงครับแต่ถ้าไปเจอตามเขาเรียกว่าอะไรจิงโจ้ป่าอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระวังเพราะว่าบอกว่าจิงโจ้ป่ายิงดุนะคุณอาจจะโดนท้าต่อยมวยได้นะครับโดนถีบได้เหมือนกันนะเคยเห็นในคลิปไหมที่จิงโจ้ชอบไปล็อกคอหมาแล้วคนต้องไปช่วยแล้วต่อยกับจิงโจ้อะนี่เขาอยู่กันเป็นแฟมิลี่เลยเนี่ยเห็นปะอยู่กันเต็มเลยเนี่ยกินใบไม้กันกินหญ้ากันคือจิงโจ้วาลาบีจริงๆมันสามารถเดินไปถึงข้างหน้าได้เลยเนี่ยแต่มันก็ไม่ไปนะมันก็อยู่แถวนี้รั้วมันไม่ได้กั้นเลยนะครับรั้วกั้นแค่คนเนี่ยไม่ได้จิงโจ้อะไรเขารอดได้หมดนะข้างในมีหมาป่าดิงโก้นะครับอยู่ในนู่นอยู่ในกรงน่ารักมันเหมือนหมาชิบะฝรั่งอ่ะ เรียบร้อยครับนี่ก็คือมูนลิสแซคชูรี่นะฮะจริงๆมันก็คือทางเดียวกับที่ไปฟิลิปไอแลนด์แหละคือเราสามารถที่จะขับรถต่อไปที่ฟิลิปได้นะฮะแต่ว่าคือตอนนี้ผมคิดว่าจะไม่ไปฟิลิปคือตอนแรกจะไปฟิลิปด้วย
แต่ประเด็นเลยคือช่วงหน้าหนาวเนี่ยครับมันจะมืดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องลองเลือกนิดนึงว่าจะไปไกลแค่ไหนเพราะว่ารถไฟเนี่ยกว่าจะเสร็จก็โอ้โหมันก็กี่โมงแล้วใช่ไหมไปฟิลิปไอแลนด์จากตรงนี้ครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างไกลเราขับมาชั่วโมงหนึ่งครับสรุปเราแวะตรงนี้นะครับ Point Almond นะครับเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะฮะริมทะเลก็คือจริงๆมันใกล้เซนต์คิวดานั่นแหละที่ไปดูแพนกวินได้แต่ว่ามาถึงทันพระอาทิตย์ยังไม่หมดนะฮะทุกคนสวยมาก และก่อนที่เราจะขับรถกลับเข้าเมืองนะครับช่วงเย็นๆใกล้พระอาทิตย์ตกแบบนี้เนี่ยจะบอกว่าโชคดีมากเลยนะที่ผมตัดสินใจแวะที่นี่ครับก็คือ Point Almond Lookout ครับจริงๆตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับสวนสาธารณะริมทะเลแหละแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยชอบมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกกันที่นี่นะครับเพราะมันได้รูปแบบนี้ครับพอมองกลับไปเนี่ยเราจะเห็นเมืองเมลเบิร์นไกลๆนะยิ่งตอนเย็นๆครับทุกคนน่าจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยคนเยอะมากครับเขาจะออกมานั่งเล่นพักผ่อนขี่จักรยานพาสุนัขมาเดินเล่นกันซึ่งเราเนี่ยก็แวะมาถ่ายรูปแล้วก็เก็บโมเมนต์นี้ก่อนที่เราจะกลับเข้าเมืองกันโอ้โหบรรยากาศดีสุดๆนะพระอาทิตย์ตกแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นเหมือนแบบจุดที่เป็นริมชายหาดนะฮะแล้วก็มีคนมาตกปลาพาหมามาเดินเล่นมาถ่ายรูปมาปั่นจักรยานสมบูรณ์แบบเพอร์เฟกต์จริงๆนะฮะเป็นอันคอมพลีทนะครับมาเมลเบิร์นได้ดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วเพราะว่าวันแรกๆมีฟ้าครึ้มมาวัน2วันนะมาวันนี้แบบทุกอย่างแบบสวยงามจริงๆเรียบร้อยนะครับตอนนี้กลับมาถึงโรงแรมในตัวเมืองเมลเบิร์นเรียบร้อยแล้วนะฮะจริงๆเมลเบิร์นนะครับเราสามารถขับออกไปทางขวาของเมืองใช่ไหมก็จะเจอกับได้แหละครับไบรตันบีชนะครับที่เป็นบล็อกที่เป็นบ้านไม้สีซึ่งผมไปมาแล้วรอบที่แล้วนะครับแล้วก็เซนต์คิวดาไปดูแพนกวินแต่อาจจะต้องมาถูกช่วงด้วยนะฮะแล้วก็อย่างจุดชมวิวที่เราไปนะครับโอ้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากพระอาทิตย์ตกแล้วขับไปไกลหน่อยเนี่ยครับก็จะเจอมูนลิทอย่างที่เราไปต้องบอกฝั่งขวานี่เยอะแยะนะครับส่วนฝั่งซ้ายครับถ้าขับไปครับก็จะเจอกับ Great Ocean Road นะฮะเพราะฉะนั้นการมาเที่ยวนี่ต้องบอกเลยว่าสะดวกมากนะครับและทุกคนนะครับก็สามารถมาเที่ยวได้อะไรก็ตามที่ต้องใช้ตั๋วนะครับเราสามารถจองก่อนได้ครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าที่เที่ยวที่เราไปนะครับเราสามารถจองผ่านแอปครุกได้เลยนะครับผมและนอกจากที่เที่ยวแล้วเนี่ยนะครับก็จองรถเช่านะครับผ่านทางแอปครุกได้เหมือนกันนะครับเป็นแอปสำหรับคนที่ชอบเที่ยวจริงๆเนี่ยจะต้องมีนะทุกคนนอกจากที่เมลเบิร์นแล้วนะครับก็ครอบคลุมอีกหลายๆที่เลยทั่วโลกไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนก็แล้วแต่นะครับมีครอบคลุมเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับให้เลือกอีกมากกว่า 100,000 กิจกรรมเยอะมากไม่มีทางทำครบนะฮะบอกเลยนะครับว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนนะครับจบครบในแอปเดียวนะครับใครยังไม่มีนะครับเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับแอปครูนะครับใน App Store หรือว่า Play Store ได้เลยนะจะไปเที่ยวไหนนะครับก็วางแผนให้เสร็จครับแล้วก็จองผ่านทางครุกได้เลยครับบอกเลยว่าสะดวกมากไปถึงหน้างานแค่เอาให้เขาสแกนครับแลกตั๋วได้เลยแบบโอ้โหสบายมากนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลยก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับที่เมลเบิร์นอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมครับจองมาก่อนด้วยนะฮะส่วนใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย